คลิปจากกล้องวงจรปิดตัวนี้ยาวแค่12วินาทีค่ะคืนเดียวคนดู3 ล้านครั้งและทั้ง3 ล้านคนตัดสินเหมือนกันหมดในคลิปชายรอยสักเต็มแขนใส่ฮู้ดดำหยิบกล่องดำเล็กๆกับ iPad ของเน็ตไอดอลสาวชื่อดังใส่กระเป๋าแล้วเดินออกจากคาเฟ่ตอนที่เธอลุกไปเข้าห้องน้ำทั้งประเทศพิมพ์คำเดียวกันค่ะโจรและคนที่กดแชร์เป็นคนแรกๆพร้อมพิมพ์คำว่ามิจฉาชีพตัวใหญ่ๆคือฉันเองค่ะ9 วันหลังจากนั้นฉันปีนรั้วเข้าไปในร้านซ่อมคอมของเขาตอนตี 1เพื่อถ่ายคลิปจับโจรฆ่าหนังคาเขาฉันเจอเขาจริงๆค่ะกล่องดำก็อยู่ตรงนั้นจริงๆแต่คนที่เดินออกจากร้านนั้นทั้งตัวสั่นไม่ใช่เขาค่ะเป็นฉันเรื่องที่คนกำลังจะได้ฟังมีคนติดคุก1 คนมีคนต้องหายไปจากซอยของตัวเอง1 คนส่วนคนที่ฉันอยากให้คุณช่วยตัดสินว่าผิดแค่ไหนคือคนที่กำลังเล่าอยู่ตอนนี้ค่ะออมกับพิมพ์นะคะเดือนละ1,000-2,000ก็เริ่มได้ค่ะพิมพ์ดูแลเงินทุกบาทเหมือนเงินของแม่พิมพ์เองเลยเชื่อพิมพ์นะคะก่อนถึงคืนที่คลิปหลุดต้องพาไปรู้จักคน2 คนแบบที่โลกรู้จักพวกเขาก่อนค่ะคนแรกพิมพ์อายุ23เจ้าหญิงแห่งวงการออมเงินกองทุนของพิมพ์ชื่อออมกับพิมพ์ฝากเงินให้พิมพ์ลงทุนดอกงามกว่าธนาคาร3 เท่าสมาชิก 4,216 คนเงินรวมกัน70 ล้านบาทค่ะทุกเดือนพิมพ์พาแฟนคลับไปเลี้ยงข้าวเด็กกำพร้าโปรไฟล์สะอาดทุกตารางนิ้วพูดเพราะยิ้มสวยน่าเชื่อถือไปหมดทั้งตัวคนแบบนี้แหละค่ะที่ใครๆก็อยากฝากเงินฝากใจไว้ด้วย1 ใน 4,000 คนนั้นคือแม่ของฉันเองค่ะเงินเก็บทั้งชีวิตของแก 180,000 บาทโอนเข้ากองทุนนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วฉันเคยถามแกว่าไปเชื่อใครมาแม่ตอบสั้นๆว่าดูจากคลิปแล้วน่าเชื่อถือดีตอนนั้นฉันยิ้มแล้วก็เลื่อนผ่านค่ะลูกสาวที่ไหนจะไปคิดอะไรกับประโยคแค่นั้นคนที่2อยู่คนละโลกเลยค่ะกายอายุ26ช่างซ่อมคอมในตึกแถวเก่าย่านตลาดพลูสิ่งที่คนทั้งซอยรู้เกี่ยวกับเขามีอยู่3 อย่างค่ะรอยสักเต็มแขน2 ข้างฮู้ดดำตัวเดิมทั้งปีและเขาพูดน้อยจนบางคนนึกว่าเป็นใบ้ที่เหลือเป็นข่าวลือทั้งนั้นค่ะบ้างว่าเคยติดคุกบ้างว่าเคยโดนตำรวจรวบเด็กแถวนั้นเดินผ่านร้านที่ไรแม่จะจูงมือแน่นขึ้นทุกทีไม่มีใครเคยถามเขาตรงๆสักคนก็ใครจะกล้าล่ะค่ะผู้หญิงที่คนทั้งประเทศรักกับผู้ชายที่คนทั้งซอยหลบ2 คนนี้ไม่น่าจะได้อยู่ในข่าวเดียวกันด้วยซ้ำจนถึงบ่ายวันพุธที่คาเฟ่ย่านอารีค่ะบ่ายวันพุธพิมพ์นั่งทำงานในคาเฟ่ลุกไปเข้าห้องน้ำ5 นาทีชายฮู้ดดำก็เดินตรงเข้ามาหยิบ iPad กับกล่องดำใส่เป้แล้วเดินออกไปเฉยๆต่อหน้ากล้องวงจรปิด2 ทุ่มคืนนั้นคลิปโผล่ขึ้นบนอินเทอร์เน็ตถูกครอปมาเหลือ12 วินาทีพอดีเป๊ะใส่ลูกศรแดงชี้หัวมาให้เสร็จชั่วโมงเดียวล้านวิวแรกก็มาถึงค่ะกล่องดำใบนั้นมันคือหัวใจของกองทุนค่ะเงินออมของพวกเราทุกคนผูกอยู่กับมันพิมพ์ขอโทษนะคะพิมพ์ผิดเองที่ประมาทเกินไปแปลเป็นภาษาคนก็คือเงินเก็บของคน 4,216 คนอยู่ในเป้ของชายรอยสักคนนั้นแล้วค่ะพิมพ์ไม่ด่าใครเลยนะคะไม่เอ่ยชื่อใครสักคำมีแต่คำขอโทษแต่ยิ่งเหยื่อพูดเพราะเท่าไหร่ฝูงชนยิ่งอยากหาคนมาลงโทษแทนเร็วเท่านั้นเชื่อฉันเถอะค่ะกลไกแบบนี้ฉันรู้ดีที่สุดฉันสารภาพตรงนี้เลยนะคะคืนนั้นฉันไม่ได้เห็นข่าวฉันเห็นขุมทรัพย์ยอดวิวช่องฉันตกมา3 เดือนติดแล้วเรื่องนี้มีครบทุกอย่างคนร้ายหน้าโหดเหยื่อสวยน่าสงสารและเงินของคน 4,000 ครอบครัวมินเงินแม่จะหายไหมลูกเงินก้อนนั้นแม่เก็บมาทั้งชีวิตนะพอแม่โทรมาเสียงสั่นแบบนั้นความหิวยอดวิวของฉันก็ได้เสื้อคลุมตัวใหม่ทันทีค่ะมันชื่อว่าความยุติธรรมฉันเปิดไลฟ์ประกาศกลางรายการ
ว่าจะหาตัวชายคนนี้ให้เจอภายใน 24 ชั่วโมง ใช้เวลาแค่ 6 ชั่วโมงค่ะ พลังมวลชนขุดเจอหมด ชื่อกาย อายุ 26 ร้านกายคอม ตลาดพลู รอยสักตรงตามคลิปทุกลาย แถมขุดเจอข่าวเก่าปี 64 อีก1 ชิ้น หนุ่มรอยสักถูกรวบ คดีเจาะระบบบัญชีธนาคาร แค่นั้นแหละค่ะ จากผู้ต้องสงสัย เขากลายเป็นโจรเต็มตัว ในแสนคอมเมนต์คืนนั้น มีอยู่คอมเมนต์เดียวที่ถามว่า แล้วก่อนหน้านาทีนั้นเกิดอะไรขึ้น ได้หัวใจไป2 ดวง แล้วก็จมหายไปค่ะ คุณกายคะ คุณเอากล่องดำของน้องพิมพ์ไปทำไมคะ เงิน 4,000 ครอบครัวอยู่ในนั้นนะคะ คุณกำลังจะโอนเงินหนีใช่ไหมคะ ตอบหน่อยค่ะ พวกคุณมันแค่พวกหิวยอดวิว อย่ามายุ่งกับงานของผม งานของผม เขาใช้คำนี้จริงๆค่ะ ฉันตัด10 วินาทีนั้นลงช่อง พร้อมแคปชั่นว่ามิจฉาชีพยอมรับหน้าตาย ไม่ปฏิเสธสักคำ2 ล้านวิวใน 3 ชั่วโมง คืนนั้นแม่โทรมาบอกว่า ทั้งซอยแชร์คลิปของลูกกันหมดแล้ว แม่ภูมิใจมาก ฉันหลับสบายที่สุดในรอบ 3 เดือนเลยค่ะ ยายรู้จักหนูกายมา3 ปีนะ เขาซ่อมมือถือให้ยายฟรีตั้ง3 รอบ เขาไม่ใช่คนแบบนั้น ยายนั่นแหละโดยมันหลอกแล้ว คนแบบนี้เขาเลี้ยงคนแก่ไว้บังหน้าทั้งนั้น 3 วัน ร้านที่เปิดมา 4 ปีก็พังต่อหน้าค่ะ รีวิวเหลือดาวเดียวสีสเปรย์คำว่าโจรบนชัตเตอร์ คนเดียวที่ออกมายืนขวาง คือยายวัย 72 กับไม้กวาด1 ด้าม และสังคมจัดการยายด้วยประโยคเดียวค่ะ ยายโดนหลอกแล้ว วันที่ 6 สปอนเซอร์ทักมาค่ะ อยากได้ตอนจบ อยากได้คลิปจับโจรคาหนังคาเขาแลกกับดีลก้อนโตที่สุดในชีวิตฉันเลยไปหาสิ่งที่ไม่มีใครมีฟุตเทจเต็ม 43 นาทีจากกล้องตัวนั้นแลกมาด้วยแบงค์พัน5 ใบ กับผู้จัดการกะดึกของคาเฟ่ตี 2 คืนนั้นฉันนั่งไล่ดูทีละนาทีค่ะ 23 นาทีแรกไม่มีอะไรเลย แล้วมือฉันก็เย็นเฉียบชายฮุดดำคนเดียวกันเดินเข้าร้านมาก่อนเหตุการณ์ตั้ง 20 นาที และเขาไม่ได้นั่งโต๊ะอื่นค่ะ เขานั่งลงตรงข้ามพิมพ์ คุยกัน 3 นาที แล้วพิมพ์ยื่นซองขาวให้เขา1 ซอง โจรกับเหยื่อรู้จักกัน คืนต่อมาฉันไลฟ์ตอนที่ 2 คนดูสด 200,000 สูงสุดตั้งแต่เปิดช่องมา ทฤษฎีเต็มอินเทอร์เน็ตบ้างว่าสมรู้ร่วมคิดบ้างว่าคนรักเก่าแต่เช้าวันรุ่งขึ้นคนแรกที่ติดต่อฉันมาไม่ใช่สปอนเซอร์ค่ะเป็นทีมกฎหมายของพิมพ์ คนในคลิปเคยมารับงานดูแลระบบให้บริษัทพิมพ์ค่ะ พิมพ์เลยเคยเจอเขาบ้างตำรวจขอมานะคะ ให้ช่วยกันหยุดแชร์ภาพหลักฐาน เดี๋ยวจะกระทบรูปคดี เชื่อพิมพ์นะคะ อีกนิดเดียวค่ะ ภายใน 6 ชั่วโมงคลิปตอนที่ 2 ของฉันโดนถอดค่ะ ทีมกฎหมายของพิมพ์ยื่นเรื่องละเมิดลิขสิทธิ์ภาพวงจรปิดแนบคำแนะนำของตำรวจมาด้วยว่าอย่าเผยแพร่หลักฐานก่อนศาลฟังดูมีเหตุผลจนเถียงไม่ออกเลยใช่ไหมคะตอนนั้นทุกคนก็ว่างั้นส่วนเรื่องซองขาวกับโต๊ะตัวนั้นโลกได้คำอธิบายครบถ้วนค่ะเขาคือคนดูแลระบบที่ทรยศนายจ้างตัวเองน้องพิมพ์โดนคนใกล้ตัวทำร้ายคนทั้งประเทศยิ่งรักเธอยอดสมัครกองทุนใหม่เพิ่มขึ้นด้วยซ้ำในสัปดาห์นั้นส่วนกายจากโจรแปลกหน้ากลายเป็นคนในที่แทงข้างหลังโทษหนักขึ้นอีกขั้นในศาลของฝูงชนค่ะฉันน่ะเหรอคะโมโหอยู่เรื่องเดียวค่ะสกู๊ปใหญ่ที่สุดในชีวิตหายไปต่อหน้าต่อตากระแสที่ฉันจุดเองกำลังจะไหม้มือคนอื่นไปหมดแล้วฉันต้องการหลักฐานชิ้นใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมวันที่ 8 บัญชีนิรนามส่งรูปมาให้ฉันรูปหนึ่งค่ะสลิปโอนเงิน5 ล้านบาทจากบริษัทของพิมพ์เข้าบัญชีนายกายลงวันที่ก่อนเหตุการณ์คาเฟ่1 วันอินเทอร์เน็ตสรุปให้เสร็จในชั่วโมงเดียวรับค่าจ้างดูแลระบบไป5 ล้านแล้วยังย้อนกลับมาขโมยกุญแจเงินซ้ำคืนนั้นมีคนปาหินใส่กระจกร้านเขาแตกทั้งบานสัญญาที่ปรึกษา3 บริษัทที่เลี้ยงชีวิตเขาโดนยกเลิกเกลี้ยงเหตุผลเดียวกันหมด
ภาพลักษณ์ไม่ผ่าน ผมงงอยู่เรื่องเดียวครับ กล่องแบบนี้ถ้าโจรได้ไปจริง เงินต้องขยับภายในไม่กี่ชั่วโมง นี่ 8 วันแล้ว 70 ล้านไม่ขยับเลยสักบาท มันผิดธรรมชาติโจรครับ คอมเมนต์ใต้คลิปรายการตอบแทนกันทั้งประเทศเลยค่ะ ก็มันรอเรียกค่าไถ่ไง โจรสมัยนี้ใจเย็นจะตาย ฟังแล้วก็จริงของเขานะคะ ฉันเองก็พยักหน้าตาม แล้วก็เลื่อนผ่านไปเหมือนทุกคน มิน กองทุนเขาประกาศงดจ่ายดอกแล้วลูก เงินแม่จะยังอยู่ไหม คืนที่ 9 ฉันตอบแม่ไปว่า หนูจะไปเอาความจริงมาให้ค่ะ ฟังดูเป็นนักข่าวนะคะ ทั้งที่ในหัวฉันมีแต่ดีลสปอนเซอร์กับข้อสังเกตของนักล่าอย่างเดียวค่ะ 9 วันแล้ว เขาไม่หนี ไม่ขายของ ไม่เงียบหายไปไหน มีคนเห็นไฟในร้านเปิดทุกคืน โจรแบบไหนกันคะ ที่นั่งเฝ้าของกลางอยู่กับที่ ฉันอยากได้ภาพนั้นค่ะ โจรกับกล่องดำคาโต๊ะ ฉันปีนรั้วหลังร้านไกลคอม ผิดกฎหมายเต็มขั้น รู้ตัวดีค่ะ และประตูหลังร้านไม่ได้ล็อก หลักฐานคาต้า คุณกำลังโอนเงินหนีใช่ไหม ฉันถ่ายไว้หมดแล้วนะ คุณมาช้าไป3 ชั่วโมงครับ อยากได้ความจริงไปลงช่องใช่ไหม นั้นฟังซะ เขาไม่ไล่ฉันค่ะ ไม่เรียกตำรวจด้วย ทั้งที่ฉันบุกเข้าบ้านเขากลางดึก เขาแค่ยื่นหูฟังมาให้ข้างหนึ่ง แล้วกดเล่นไฟล์เสียงไฟล์หนึ่ง 30 วินาทีถัดจากนั้น คือ 30 วินาทีที่โลกทั้งใบของฉันกลับหัวค่ะ 5 ล้านค่ะคุณกาย งานเดียว คุณแค่ทำให้ระบบมันดูเหมือนโดนแฮ็กแล้วก็เป็นคนถูกด่าแทนคิมสักพักหนึ่ง อย่าคิดมากเลยค่ะ พิมพ์เลือกคุณมาอย่างดีนะ ดูจากรอยสักแล้วคุณน่าจะชินอยู่แล้วนี่คะกับการโดนมองว่าเป็นคนร้าย เสียงในไฟล์คือพิมพ์ค่ะ พิมพ์คนเดียวกับที่สะอื้นออกทีวี แต่โทนนี้ฉันไม่เคยได้ยินมาก่อน มันหวานเหมือนเดิมเป๊ะ แต่เย็นเหมือนตู้แช่ กองทุน 70 ล้าน โดนพิมพ์ถลุงจนกลวงมานานแล้วค่ะ และเธอวางแผนปิดฉากแบบสวยๆ สร้างเรื่องระบบโดนแฮ็ก หาคนหน้าตาเหมือนโจรมารับบาปแทน แล้วบินหนีไปพร้อมเงินที่เหลือ เธอเลือกกายด้วยเหตุผลเดียวกับที่พวกเรารุมด่าเขาค่ะ หน้าตา ผมแกล้งรับนานเธอครับ นัดที่คาเฟ่วันนั้นคือนัดเซ็นรับงาน ซองขาวที่คุณเห็นในฟุตเทจคือเงินมัดจำยังไม่เคยแกะ ส่วนเสียงที่คุณเพิ่งฟัง ผมอัดจากใต้โต๊ะตัวนั้นแหละครับ พิมพ์พกกล่องดำมาด้วย เพราะบ่ายนั้น เธอมีนัดย้ายเงินก้อนสุดท้ายออกนอกประเทศ ผมเห็นมันวางอยู่ตรงหน้าเลยเปลี่ยนแผนกลางอากาศ หยิบมันเดินออกมาเลย กุญแจดอกเดียวของเงินทั้งก้อนอยู่บนโต๊ะผมมา 9 วันแล้ว เธอเลยโอนไม่ได้สักบาท คลิป 12 วินาทีนั่น ทีมพิมพ์ครอปเองปล่อยเองครับ เธอปล่อยหมามาไล่ผม เพื่อบีบให้ผมเอากล่องไปคืน สลิป 5 ล้านก็ทีมเธอปล่อย ดันภาพคนในทรยศก่อนเธอบิน เงิน 5 ล้านนั้นผมไม่เคยแตะ มันนอนเป็นหลักฐานอยู่ในสำนวนที่ผมส่งถึงมือปปง.เมื่อ 3 ชั่วโมงก่อน พร้อมไฟล์เสียง พร้อมเส้นทางเงินทั้งหมด ปง.หน่วยงานที่ตามยึดเงินคนโกงค่ะ ฟังถึงตรงนี้หัวฉันก็ฉายภาพย้อนกลับเองค่ะ คลิปที่ถูกครอปมา พอดีเป๊ะ คลิปตอนที่ 2 ของฉันที่หายไปใน 6 ชั่วโมง ผู้เชี่ยวชาญที่ถามว่าทำไมเงินไม่ขยับ แล้วโดนเปลี่ยนเรื่องกลางรายการ ป้ายบอกทางปักอยู่ตรงหน้าพวกเรามาตลอด 9 วันค่ะ แค่ไม่มีใครอยากอ่าน รวมทั้งฉัน แล้วทำไมคุณไม่พูดอะไรเลยตั้ง 9 วัน ปล่อยให้คนทั้งประเทศ ถ้าผมแก้ตัววันแรก พิมพ์รู้ตัวทันที เงินหายเข้ากลีบเมฆภายในคืนเดียว ผมเลยต้องเป็นโจรให้ประเทศนี้ด่าไปก่อน มันแค่ 9 วันเองครับ บางคนเขาโดนแบบนี้มาทั้งชีวิต ฝูงชนที่ฉันภูมิใจว่าพาไปทวงความยุติธรรม แท้จริงคือเครื่องมือของมิจฉาชีพตัวจริงค่ะ เธอไม่ต้องจ้างพวกเราสักบาท เราทำงานให้ฟรีแลกกับความสะใจ เงินพวกนี้ยังอยู่ครบครับ เพราะ
ราะมันออกไม่ได้ยายนวลข้างร้านผม 52,000 บรรทัดนี้สมพร 108,000 คนสมัครใหม่ขึ้นหนึ่งของปีที่แล้วมาจากคลิปรีวิวคลิปเดียวที่พิมพ์ปักหมุดไว้หน้าเพจผมว่าคุณรู้จักคลิปนั้นดีกว่าใครนะครับ แม่ฉันเคยบอกว่า ดูจากคลิปแล้วน่าเชื่อถือดี คลิปนั้นคือคลิปของฉันเองค่ะ 8 เดือนก่อนฉันรับเงินพิมพ์มา 60,000 อ่านสคริปต์ที่ทีมเธอเขียน ยิ้มให้กล้อง แล้วบอกคนดูว่า เชื่อพิมพ์ได้ คืนนั้นฉันถึงเข้าใจค่ะ ว่าในเรื่องนี้ ฉันไม่ใช่นักข่าว ไม่ใช่ศาลฉันคือทีมขายของมิจฉาชีพตัวจริง โดยไม่เคยเปิดดูตัวเลขสักหน้าเดียว 5 ล้าน ทำไมคุณไม่รับมันไปเฉยๆล่ะคะ ประเทศที่ด่าคุณทั้งเป็นขนาดนี้ มันคุ้มตรงไหนที่คุณต้องปกป้อง เขาไม่ตอบทันทีค่ะ เขาแค่มองลงไปที่แขนซ้ายของตัวเอง แม่ผมขายข้าวแกงครับ 6 ปีก่อน มีคนโทรมาบอกว่าเป็นตำรวจ บัญชีแม่พัวพันคดีฟอกเงิน ให้โอนเงินไปตรวจสอบ 90,000 เงินเก็บค่างานศพตัวเองของแม่หายไปใน 10 นาที ผมไล่เจาะบัญชีม้าของแก๊งนั้นอยู่เป็นปีครับ ตำรวจรวบผมก่อนจะถึงตัวมัน ข่าวพาดหัวว่าหนุ่มรอยสับแฮ็กธนาคารอัยการสั่งไม่ฟ้องทีหลังนะครับ แต่ข่าวแก้ไม่มีใครลง คนทั้งซอยรู้ข่าวแม่ภายในวันเดียว ไม่มีใครถามว่าแม่โดนอะไรมา มีแต่คนบอกว่า โง่เอง แม่อายจนไม่กล้าออกไปขายของ 3 ปีต่อมาแม่ก็ไป ผมจัดงานศพด้วยเงินกู้ครับ โน้ตใบสุดท้ายที่แม่เขียนติดรถเข็นไว้ มีอยู่บรรทัดเดียว ผมเอามาซักทับไว้กันลืม 5 ล้านของพิมพ์น่ะ มันซื้อได้ทุกอย่างแหละครับ ยกเว้นบรรทัดนี้ รอยสักที่ทางประเทศซูมด่าว่าลายโจร ข้างในมันมีลายมือแม่ที่ตายเพราะมิจฉาชีพตัวจริงค่ะ เขาไม่ได้ปกป้องประเทศที่ด่าเขาหรอกนะคะ เขาแค่ไม่ยอมให้ใครต้องเป็นแม่ของเขา เพิ่มอีก 4,216 คน มึงบ้าไปแล้ว แค่ลบคลิปเก่าก็พอ เดี๋ยวตำรวจแถลงเอง ถ้ามึงสารภาพเรื่องรับเงินรีวิว โดนฟ้องนะ สปอนเซอร์หายหมดนะ คิดถึงช่องบ้าง เขาพูดถูกทุกข้อค่ะ ทางที่ฉลาดคือเงียบ ลบหลักฐาน ปล่อยให้ตำรวจเป็นข่าวเอง ไม่มีใครรู้ว่าฉันเกี่ยว ยกเว้นฉัน แต่ฉันเพิ่งเห็นมากับตา ว่าความเงียบของคนฉลาด มันทำอะไรกับคนบริสุทธิ์ได้บ้าง ฉันเลยกดอัดค่ะ หน้าสด เล่าหมดทุกอย่าง ตั้งแต่คลิปรีวิว 60,000 จนถึงเสียงในหูฟังคืนนั้น เช้าวันศุกร์พิมพ์โดนจับที่สนามบินค่ะ ตั๋วเที่ยวเดียวไปสิงคโปร์กระเป๋าใบเดียว ในนั้นไม่มีเสื้อผ้าเลยนะคะ มีแต่เอกสารบัญชีกับพาสปอร์ต2 เล่มเงิน70 ล้านถูกอายัดไว้ทัน เพราะมันโอนออกไม่ได้มา 9 วันเต็มๆ 9 วันที่กุญแจของมัน นอนอยู่บนโต๊ะช่างซ่อมคอมที่ทางประเทศช่วยกันด่าค่ะ คนที่เคยพิมพ์ว่าสู้ๆนะน้องพิมพ์ เงียบกันเป็นแถว บางคนแอบย้อนไปลบคอมเมนต์ตัวเอง เหมือนไม่เคยพิมพ์อะไรเลย แต่ไม่มีใครสักคนย้อนกลับไปหากาย คลิปแฉพิมพ์ของฉัน 4 ล้านวิวค่ะ สถิติสูงสุดตั้งแต่เปิดช่องมา ส่วนคลิปที่ฉันสารภาพทุกอย่าง และเล่าว่ากายทำอะไรเพื่อพวกเราทุกคน 50,000 วิว คนกดข้ามตั้งแต่ 10 วินาทีแรก และตรงนี้แหละค่ะ ที่เรื่องนี้มันเริ่มไม่จบ แบบที่เรื่องแบบนี้ควรจะจบ พิมพ์ติดคุกค่ะ เงินได้คืนตามกระบวนการ ทุกคนเลิกพูดถึงภายในสัปดาห์เดียว แต่รีวิวดาวเดียวของร้านกายไม่มีใครกลับไปลบ สีคำว่าโจรบนชัตเตอร์ก็ยังอยู่ บริษัททั้ง 3 ที่ยกเลิกสัญญา ไม่มีที่ไหนจ้างกลับ เหตุผลเดิมเป๊ะ ภาพลักษณ์ไม่ผ่าน มีนักข่าวไปขอสัมภาษณ์ กายปฏิเสธหมด รู้ไหมคะ คนในเน็ตว่ายังไง ทรงนี้คงรับเงินปิดปากมาแหละ เห็นไหมคะ ขนาดความเงียบของเขาก็ยังโดนตัดสิน ยายอ่านในเน็ตไม่ทันหรอก เขาว่าอะไรกันนักหนาก็ช่าง แต่เงินเผายายังอยู่ครบเพราะหนูคนเดียว
ยายรู้แค่นี้พอ หน้าตาแบบนี้แหละ หน้าตาคนดี ทั้งประเทศมี 4,216 คนที่เงินรอดเพราะเขา คนที่เดินมาขอบคุณถึงหน้าร้านมีคนเดียวค่ะ และเป็นคนเดียวที่อ่านคอมเมนต์ไม่ทันด้วย ฉันขอโทษนะคะ ร้านนี้ปิด เพราะฉันเป็นคนเริ่มทุกอย่าง ไม่เป็นไรครับ ผมชินแล้ว โลกมันไม่ได้จ่ายเงินให้ความจริงหรอก มันจ่ายให้ภาพลักษณ์ ดูแลช่องของคุณดีๆนะครับ วันไหนที่คุณแต่งตัวไม่ถูกใจพวกเขาขึ้นมา คุณคือรายต่อไป ตอนต้นฉันสัญญาไว้นะคะ คนติดคุก1 คน คุณรู้แล้วว่าเป็นใคร คนที่หายไปจากซอยของตัวเอง1 คน เขาเพิ่งเดินผ่านหน้ากล้องไปเมื่อกี้ค่ะ ส่วนคนที่3ที่ฉันขอให้คุณช่วยตัดสินกำลังเล่าเรื่องนี้ให้คุณฟัง วิดีโอที่คุณดูอยู่ตอนนี้คือคลิปความจริงตัวเต็มของฉันค่ะ คลิปที่ฉันรู้อยู่แล้วว่า ยอดวิวจะแพ้คลิป 12 วินาทีนั้นราบคาบ ฉันก็ยังอัดมันอยู่ดี เพราะคลิป 12 วินาทีมันตัดสินคนได้ทั้งประเทศ แต่ความจริงทั้งเรื่องนะคะต้องใช้คนที่ยอมนั่งดูจนจบ และถ้าคุณดูมาถึงวินาทีนี้ คุณคือคนส่วนน้อยมากๆนะคะ คนแบบกายไม่ได้ต้องการให้เราแชร์คลิปขอโทษหรอกค่ะ เขาแค่อยากให้เราช้าลงอีกนิดเดียวก่อนจะชี้นิ้ว